วัสดีครับวันนี้มาแกะกล่องของดีราคาถูกกับตัวลำโพงติดรถยนต์นะฮะขนาด 6.5 นิ้วของ Zulex นะครับ Zulex เนี่ยเราจะได้ยินยี่ห้อนี้มานานแล้วนะครับมันจะอยู่ในส่วนพวกเครื่องเสียงแล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับที่ใช้ในบ้านนะรุ่นนี้จะเป็น Zulex นะครับ ZL-651A นะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูข้างในนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะในกล่องนะครับก็จะมีตัวกล่องโฟมนะครับเป็นตัวกันกระแทกอีกทีนึงจะมีตัวสายลำโพงให้มานะฮะ2 เส้นพร้อมกันกับตัวสกรูนะฮะทีนี้ในส่วนของตัวลำโพงนะฮะจะมีตัวในส่วนตัวตะแกรงนะฮะที่แยกชิ้นมาให้ส่วนมากที่เราติดใส่รถยนต์เราไม่ได้ใช้กันอยู่แล้วครับมาดูที่ตัวลำโพงกันนะฮะลำโพงนะฮะตัวนี้วัสดุนะฮะจะเป็นตัว PE นะครับPP นะฮะส่วนขอบเนี่ยจะเป็นขอบในส่วนของตัวขอบซิลิโคนยางแบบนิ่มแต่ถามว่านิ่มจนอ่อนไหมก็ไม่ฮะมีความแข็งอยู่ตัวนี้เป็นลำโพงนะฮะขนาด 6.5 นิ้ว3 ทางด้วยกันนะครับดูขนาดที่แม่เหล็กไม่ได้ใหญ่นะครับ4 โอห์ม310 วัตต์310 วัตต์เนี่ยไม่รู้ว่าเป็น PMPO หรือว่า RMS นะฮะก็แม่เหล็กขนาด10 ออนนะครับไม่ได้ใหญ่เลยนะผมลืมให้ดูในส่วนตัวขั้วต่อนะฮะขั้วต่อตัวนี้เป็นขั้วใหญ่ทั้งคู่นะครับนี่ไม่ใช่ขั้วเล็กขั้วใหญ่นะฮะฉะนั้นก็ต้องดูในส่วนของตัวสัญลักษณ์บวกสัญลักษณ์ลบนะฮะให้ดูดีๆนะนี้มีบวกลบชัดเจนนะครับโอเคเดี๋ยวติดตั้งใส่ตู้ดีกว่า I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
They love it when I turn up the bass. โอเคครับก็จบลงไปแล้วนะฮะสำหรับเสียงที่ได้ฟังนะฮะรู้สึกว่าเสียงเบสจะลงได้ในระดับหนึ่งแต่ว่ายังไม่ถึงในส่วนของตัวมิดโลแต่ถามว่าได้ลงลึกไหมก็ลงได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ถึงลึกมากฮะเบสไม่ได้กระแทกเบสมีลักษณะว่าจะมีความนุ่มแล้วก็เก็บตัวช้านิดนึงเสียงกลางค่อนข้างที่จะออกไปทางมิดไฮนะไม่ได้ดูหวานเท่าไหร่แต่ว่าทีนี้เสียงแหลมเนี่ยเขาจะเด่นเสียงแหลมผมรู้สึกว่าเสียงแหลมมันค่อนข้างที่จะพริ้วๆหน่อยแล้วก็ค่อนข้างทำได้สูงทีเดียวสำหรับลำโพงในราคา500กว่าบาทเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะขนาดเนี้ยแล้วก็ด้วยชื่อเสียงของแบรนด์ Zulex ตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะอยู่กับเมืองไทยมานานหลายปีละเป็น10 ปีละแล้วก็เพิ่งจะได้ซื้อมารีวิวครั้งแรกเนี่ยก็คิดว่าค่อนข้างจะดีอยู่นะทีนี้เราจะรู้แล้วครับว่าดีหรือไม่ดีทีนึงเนี่ยเราก็ต้องไปเปรียบเทียบกับตัวลำโพงยี่ห้ออื่นทีนี้ก็คอยกดสั่งซื้อแล้วกันเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับไว้ที่ใต้คลิปถ้าใครสนใจลำโพงตัวนี้นะฮะเดี๋ยวกดสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามและการรับชมสวัสดีครับ